นี่จะเช้าเลยมันคือปลาอะไรปลาอะไรไม่รู้ปวดยังโอ้ยมันมีดื้อแปลกๆไม่กล่องไปไกลอยู่วิ่งไหนซีเลย6 โมงกว่ากินแล้ววิ่งแปลก6 โมงเช้าทีแล้วหมอมีกายวาทีเช้ามาก็ออกกำลังกายแล้วเขาได้รับยาวันนอนก็น่าเปิดนี่บ้างเลยตกมากลวดเล็กลวดแค่30-25 ปอนด์ค่อยๆนวดเก็บเปล่าเอาไว้ก่อนมันอยู่ฝั่งนี้เลยไม่หรอกคือวัดร่างกายยังไม่ถึงไรใส่ร้อนไม่โดนนะแล้วผู้ใหญ่เราไปไหนเนี่ยนอนอยู่ก็หน่อยโอ้เห็นเหลืองปลาอะไรเนี่ยเที่ยงเลยของพ่อไปช่อนไหมตีช่อนหนักกว่านี่มันวิ่งชุดปั๊บไอช่อนนั้นไม่ขึ้นเลยน่าจะใช่ปลาอะไรกินลูกสักช่อนมีอยู่2 อย่างซีกับช่อนสากเหลืองเลยซีโอ้โหยิ่งเหมือนซีฮะยิ่งสั้นไม่มันยิ่งไม่เหมือนซีไม่ใช่สากนั่นแหละมันสากนะไม่ใช่สากยกเบ็ดก็ดูเบ็ดตัวเบ็ดอีกนิดเลยตัวกระเปียกไม่ใช่ละไม่ขึ้นมาให้มีดื้ออะไรละตัวแรกเช้าๆอะไรเล่นไหมตัวยังซีนู่นละซีตามมาเร็วแล้วก็เข้าใช่เฮ้ยตามใจเย็นออกไปแล้วอินซีครับอินซีสรุปแล้วเป็นอินซีครับโอ้เฮ้ยอินซีเหรอใช่เหรอใหญ่แล้วใช่อินซีนะขาวมาเลยโอ้ยเดี๋ยวนะสับหมดเวลาเล่นว่ะไปไหนลูกอิงเสียเดี๋ยวแบกาใจเย็นยังไม่ยอมดีแล้ววิดีโอมันตัดไปแล้วเอาใหม่แบกาพวกได้ใจมาแล้วมันตัวเบ็ดนะถ้ามีอยู่2 อย่างระวังนะเดี๋ยวทับก่อนไม่แลกเบอร์2ลงมาว่ะ
ตีถึงไม่หมดวะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาละจ้า สายหน่อย นี่กำดึก ผมไม่ อ่า เขาบุกถือถ่ายผมเลยไหมเนี่ย นี่ก็อินซีครับอ่า แล้ว พวกลูกสวยหลบไปก่อนนะครับ ลูกนายลูกนาย ค่า เห็นคาโอเคไหนอะไรไงถ่ายให้ผมหน่อยให้ผมถือหน่อย ใจเย็น ขอถือหน่อยขอถือหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค นี่ขอผมถือมากนี่ถ่ายเลยนี่แจ๋ว เอ้ยอัดอินซีนะเฮ้ยมันร้อนนะ อืม เรียบร้อยผมหักไว้ ไอ้นั่นขานั้นเพิ่งไปอ้วก หมดแรง ขอพักเอาแรงแป๊บมาถึงข้างใน เออ มาอ่อยให้ผมอ้วนด้วย ตัวกำลังสวย เฮ้ยลงเบ็ดลงเบ็ด ระวังตัวเบ็ดนะปักเข้าปากมือนะเบ็ดนะ 1 2 3โอเค ระวังตัวเบ็ดระวังตัวเบ็ดครับ อ้าว ไอ้ครีมแดงอยู่ไหนเนี่ย ปล่อยให้ อยู่แถวคนเบ็ดตัวเบ็ดตัวนี้นะ โอ้ย เซ็งเลยวิดีโอมัน นี่ประมาณกิโลเนี่ย ตัดยังไงเนี่ย ตัวนี้เอา อ่า ได้ อัพขึ้นเลย อยู่นี่แล้วก็ขอ ยังไงตีบอกโอ้ยปลาเลยจะกินนะแดงลูกไอ้สากเลย เดี๋ยวสั่งให้ผม กินลูกไอ้สาก มันงับเข้าไปทั้งตัวเลย ลูกสายอยู่ตัวมันนะ ไม่มีแล้วกระจายแล้ว อิงซีอิงซี ต้องตัวเดียวไง ตัวไอ้สากมา โอ้ย โอ้ย โอ้ยสี่แบบ แล้วลงมาอย่างเร็วเลยนะพรึบพี่ตีถึงแล้ว ไม่ได้ ได้ยินเสียงไม่ได้จำไหมจำได้ฮะ จำเสียง ผมได้ยินเสียงตอนเช้าแล้วดึงสายอ้าวแอปพูลงแล้ว หนูแม่งมือตึกไปโดนปุ่มเรือโยกเมื่อกี้ตัดเลย โยม ตีใหญ่อีกแล้ว ผลงานเช้าวันนี้นะครับ ร้อยจมอันนี้คือบทเล่นเป็น วันนี้ก็จะดูรอบบรรยากาศรอบ เดี๋ยวมึงตายยังมีขวา ๆนี่ก็นอนเลยยาว ตาย พวกแตกไปสองรอบ ดินไปไหนหมด เอาบูข้างบนกันเลยได้เนี่ยคนอยู่ในเก๋งเนี่ยหมดแรงเดี๋ยวก่อน ไปเอากาแฟร้อนมาก ผมเอา พร้อม พี่กาแฟร้อนหนูเห็นเป็นกาแฟดำเหรอ นั่นแหละนั่นนะคนนั้นที่นอนน่ะสั่งกาแฟดำจะกินได้หรือเปล่า พี่ทองดีสั่งกาแฟดำมันมีนมข้นไงกาแฟดำใส่นมข้นก็ได้ผมมันนมข้นในตีไปไหนวะไอ้ตีมันนมข้นไปไว้ไหนวะ น้ำข้นก็ได้ แค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับทริปนี้เดี๋ยวจัด เดี๋ยวถ้ามีกินอีกก็จะ นั่น ข้าวสอง ยกม้าป่ะพี่ ฮะ